ขอต้อนรับสู่เอพิโซดที่3ของโรดทริปนี้ครับซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่แลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมาเมื่อมาเที่ยวอาริโซนานั่นก็คือฮอสชูเบนจากนั้นผมก็จะพาทุกคนขับรถไปเที่ยวต่อในรัฐยูทาห์โดยผมจะไปเที่ยวที่ Monument Valley ซึ่งเป็นหินรูปทรงต่างๆที่ถูกรังสรรค์โดยธรรมชาติและยังเป็นสถานที่ที่สำคัญทางจิตวิญญาณของชนเผ่านาวาโฮด้วยการเดินทางไปก็มีอุปสรรคนิดหน่อยจะเกิดอะไรขึ้นไปติดตามชมกันเลยครับสวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้ผมก็กำลังขับรถออกจากโรงแรม Quality Inn Flagstaff เพื่อเดินทางไปที่ Horseshoe Bend ซึ่งเราก็จะต้องขับรถขึ้นเหนือไปทางเมืองเพจระยะทางประมาณ129ไมล์โดยจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครับช่วงแรกๆฟ้าก็ยังดูสดใสอยู่ครับแต่ก็มีเมฆมากแต่พอขับไปได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มครึ้มลงเรื่อยๆเหมือนฝนจะตกนะครับตอนนี้ก็กำลังขับผ่าน Cameron Suspension Bridge ซึ่งเป็นสะพานแขวนเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์สร้างขึ้นเมื่อปี 1911 โดย Midland Bridge Company เป็นสะพานแบบไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างสายเคเบิลแขวนหรือ Suspension Cable กับโครงถักหรือ Truss สร้างขึ้นเพื่อให้ชาวนาวาโฮใช้สัญจรและขนย้ายปศุสัตว์ปัจจุบันใช้เป็นสะพานสำหรับท่อส่งน้ำและท่อส่งแก๊สบริเวณนี้ตามข้างทางเขาจะมีเนินเตี้ยๆอยู่ตลอดทางขับมาได้ชั่วโมงกว่าก็เริ่มง่วงครับก็เลยให้พ่อมาช่วยขับแทนตอนที่เช่ารถก็จ่ายเพิ่มสำหรับคนขับคนที่2หรือ Second Driver ไว้แล้วแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้นอนครับเพราะว่าต้องคอยดูทางดูสปีดลิมิตแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยแต่อย่างน้อยก็ได้พักจากพวงมาลัยตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วก็หวังว่าแถวฮอสชูเบนฝนจะไม่ตกนะครับถ้าต้องเดินกลางทะเลทรายขณะฝนตกก็คงแย่ใกล้จะถึงฮอสชูเบนแล้วครับมาถึงฮอสชูเบนโอเวอร์ลุคแล้วครับที่นี่ไม่ได้คิดค่าเข้าชมแต่จะมีค่าจอดรถอยู่ที่$10ครับสาเหตุที่เรียกว่าฮอสชูเบนก็เพราะว่าเป็นโค้งหักศอกของแม่น้ำโคโลราโดที่มีลักษณะเหมือนเกือกม้าตามที่เห็นในภาพถ่ายดาวเทียมนี้เลยครับจากลานจอดรถก็จะต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ 1.5 ไมล์หรือ 2.4 กิโลเมตรครับทางเดินก็จะเป็นทรายแต่อัดแน่นเดินไม่ยากครับที่เห็นหน้าเครียดๆก็เพราะว่ามีเรื่องแล้วครับแต่เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังหลังจากไปชมวิวครับถึงแม้วันนี้ฟ้าจะครึ้มอาจจะถ่ายรูปไม่สวยแต่ก็คิดในแง่ดีก็คือไม่ร้อนครับระหว่างทางเดินก็จะมีหลังคาให้ได้หลบแดดหลบฝนแบบนี้อยู่ประมาณ2จุดใช้เวลาเดินมาจากลานจอดรถประมาณ20นาทีก็มาถึงจุดชมวิวแล้วครับฮอสชูเบนก็เป็นโค้งแม่น้ำรูปเกือกม้าที่สวยงามของแม่น้ำโคโลราโดตั้งอยู่ใกล้กับเมืองเพจรัฐแอริโซนาเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมมากในรัฐแอริโซนาครับเกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำโคโลราโดที่ไหลคดเคี้ยวผ่านชั้นหินทรายของหุบเขาเกรนด์แคนยอนมานานหลายล้านปีที่นี่ก็จะมีมุมถ่ายรูปอยู่ที่มุมนี้มุมเดียวครับเลยจะใช้เวลากับที่นี่ไม่มากใช้เวลาเดินมานานกว่าครับ
ห็นมีล่องเรือในแม่น้ำโคโลราโดด้วยแต่ก็ไม่รู้ไปขึ้นที่ไหนนะครับมันจะมีบางส่วนของหน้าผาที่ไม่มีรั้วกั้นก็ควรระมัดระวังในการเดินและถ่ายรูปด้วยนะครับเดี๋ยวเดินกลับไปที่ลานจอดรถแล้วครับที่ว่ามีเรื่องเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นเรื่องของความผิดพลาดในการแพลนทริปครับคือผมจองทัวร์ที่จะไปเที่ยวโมนูเมนต์วัลเล่เอาไว้เวลาบ่าย3 โมงซึ่งการเดินทางจากฮอสชูเบนไปที่โมนูเมนต์วัลเล่จะใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงกว่าแต่ผมลืมไปเรื่องนึงครับนั่นก็คือเราจะต้องออกเดินทางจากรัฐอาริโซนาไปโมนูเมนต์วัลเล่ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐยูทาห์ซึ่งในขณะนี้เป็นช่วงเดือนพฤษภารัฐอาริโซนาจะใช้เวลา Mountain Standard Time หรือ UTC-7 แต่สำหรับรัฐยูทาห์จะใช้เวลา Mountain Daylight Time หรือ UTC-6 ทำให้เวลาที่รัฐยูทาห์จะเร็วกว่า1 ชั่วโมงดังนั้นเวลาที่เผื่อไว้สำหรับการเดินทางก็จะลดไป1 ชั่วโมงด้วยเช่นกันครับซึ่งจากเดิมที่คิดว่าเวลาเดินทางไปจะเหลือแต่กลายเป็นว่าจะไปถึงพอดีเป๊ะเลยครับโดยที่ไม่มีเวลาแวะทานอาหารกลางวันด้วยแต่ที่จำเป็นที่จะต้องทำก็คือต้องเสียเวลาประมาณ 5-10 นาทีในการเติมน้ำมันระหว่างทางซึ่งจะทำให้เวลาไปถึงนั้นเฉียดฉิวมากทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะไปถึงทันหรือไม่ครับอุปสรรคก็ยังไม่จบครับระหว่างทางก็มีฝนตกหนักลงมาอีกที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือเจอการปิดถนนเพื่อก่อสร้างรถวิ่งได้แค่เลนเดียวก็เลยจะต้องจอดรอเพื่อสลับกันสวนทางครับตอนนี้เวลาที่จะถึงจุดหมายตาม Google Map เราจะไปถึงเวลาบ่าย3 โมงเป๊ะเลยครับซึ่งปัญหาหนึ่งของการใช้มือถือเป็น GPS นำทางก็คือกลางทะเลทรายบางช่วงไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือบริเวณนี้เป็นชายแดนอาริโซนาและยูทาห์เวลาที่ไปถึงปลายทางก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขึ้นอยู่กับว่ามือถือจับสัญญาณเสาที่ตั้งอยู่ในรัฐไหนครับก็หวังว่าทัวร์เขาจะรอนะครับเพราะว่าฝนก็ตกหนักอยู่ในที่สุดเราก็มาถึงโรงแรม The View Hotel ซึ่งเป็นจุดขึ้นรถของทัวร์ Monument Valley Loop Drive ที่โรงแรมชื่อ The View Hotel ก็น่าจะพอได้วิวของ Monument Valley แบบพาโนรามาแบบนี้ครับโชคดีที่พอมาถึงแล้วฝนก็ซาลงแต่ก็ยังไม่หยุดครับแล้วทัวร์ก็มีแค่ครอบครัวเรา3 คนครับก็เลยได้ออกทัวร์อย่างเฉียดฉิวพอดีเลยครับที่ Monument Valley ก็จะมี Loop Drive ระยะทาง 17 ไมล์ซึ่งเป็น Dirt Road หรือทางลูกรังครับถ้าเช่ารถมาก็ต้องดูให้ดีครับว่าประกันคุ้มครองหรือเปล่าเพราะปกติประกันรถเช่าจะไม่คุ้มครอง Dirt Road ครับถ้าเป็นรถส่วนตัวผมคงไม่ขับลงมาครับกลัวช่วงล่างพังสำหรับทัวร์ที่เรามาเที่ยวอยู่นี้ก็คือ Monument Valley Loop Drive Tour ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งจะมีรถที่เป็นแบบ Open Air กับรถแวนแบบนี้วันนี้ฝนตกก็เลยได้เป็นรถแวนครับสำหรับ Monument Valley เป็นพื้นที่ทะเลทรายที่ออกสีแดงส้มที่มีชื่อเสียงระดับโลกตั้งอยู่บนพื้นที่ของชนเผ่านาวาโฮซึ่งเป็นชนพื้นเมืองอเมริกันพื้นที่ก็จะอยู่คาบเกี่ยวระหว่างรัฐอาริโซนาและยูทาห์ภูมิทัศน์ก็จะเต็มไปด้วยหินทรายขนาดใหญ่รูปทรงต่างๆซึ่งสูงจากพื้นหุบเขาประมาณ 400 ถึง 1,000 ฟุตโดยหินทรายเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของที่ราบสูงโคโลราโดที่ถูกกัดเซาะโดยลมและน้ำมาหลายล้านปีซึ่ง Monument Valley ไม่ใช่อุทยานแห่งชาติครับแต่เป็นอุทยานชนเผ่าที่บริหารจัดการโดย Navajo Nation หรือชื่อเต็มคือ Monument Valley Navajo Tribal Park สำหรับชาวนาวาโฮแล้วสถานที่นี้มีความสำคัญทางจิตวิญญาณและเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมานานหลายศตวรรษครับที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์แนวเวสเทิร์นมาหลายเรื่องหรือแม้แต่เรื่อง Forrest Gump และ Back to the Future อีกด้วยครับสำหรับทัวร์เขาจะพาไปแวะจอดถ่ายรูปแล้วก็บรรยายหินรูปต่างๆก็แล้วแต่จินตนาการครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือหินรูปร่างอูฐ
ด์ก็พามาจอดที่จุดชมวิวต่อมาเพื่อมาชมอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือ Three Sisters ซึ่งก็คือหิน3แท่งนี้ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือถนนที่เรานั่งรถมาเมื่อกี้นี้ครับขึ้นรถต่อไปที่จุดชมวิวถัดไปครับจุดถัดมาก็คือหินที่เป็นเสาหลายๆแท่งมีชื่อว่า Totem Poles จุดนี้ก็คือ North Window Overlook ซึ่งก้อนหินทางซ้ายมือก็คือ Elephant Butte ทัวร์ก็พามาเที่ยวครบทุกจุดแล้วครับรถก็กำลังกลับขึ้นไปที่หน้าโรงแรมพอจบทัวร์รถก็จะมาจอดที่จุดขึ้นรถหน้าโรงแรมตรงนี้ครับ
จริงๆแล้วคนที่ไม่ได้ซื้อทัวร์ไปเที่ยวลูปไดฟ์ก็สามารถมาชื่นชมความงามของมอนเมนต์วัลเล่ที่จุดชมวิวทางด้านซ้ายของโรงแรมครับพอเดินมาถึงจุดชมวิวก็จะได้วิวแบบนี้ถ่ายรูปจนจุใจแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับไปที่เมืองเพจอาริโซนาครับก็จะใช้เวลาขับรถพอๆกับขามาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆครับในฤดูนี้ก็จะเจอฝนอยู่เป็นระยะพอใกล้จะถึงเมืองเพจฟ้าก็เริ่มสดใสขึ้นครับตอนนี้ก็มาถึงเมืองเพจแล้วครับซึ่งก็ไม่ไกลจากฮอสชูเบนแล้วก็เกลนแคนยอนแดมครับคืนนี้เราก็จะพักกันที่โรงแรม Quality Inn View of Lake Powellเลคอยู่ตรงไหนก็ยังหาไม่เจอนะครับสภาพห้องก็ประมาณนี้ครับพอเปิดไปชมวิวก็เห็นม่านขาดหลุดลุ่ยพอไปแจ้งกับฟรอนต์เดสก์บอกว่าห้องเต็มถ้าจะย้ายห้องไปประเภทอื่นต้องจ่ายเพิ่มไม่สมกับชื่อ Quality Inn เท่าไหร่เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่เดินทางเหนืออีกวันซึ่งวันพรุ่งนี้เราก็จะไปเที่ยวกันต่อที่ Lower Antelope Tourแล้วก็ขับรถไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติไซออน National Park ในรัฐยูทาห์ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ